สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กลับมากับช่องออนทัวร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Real Flight Simulator กันอีกแล้วครับวันนี้นะครับผมจะมาลองทดลองดูครับว่าถ้าในเกม Real Flight Simulator น่ะถ้าเกิดผมปรับลมให้แรงมากปรับพายุเข้าแล้วให้มันเป็นหมอกหมดทุกอย่างแล้วทำให้มองไม่เห็นนะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะมาเดี๋ยวผมก็จะมาลองกันในวันนี้แหละปรากฏเข้าไปเลยครับไฟนะครับวันนี้ผมจะมาบิน Airbus A320 Neo นะครับของสายการบินไทยสมายแบงคอกนะครับกดคอนเฟิร์มเลยนะครับโอเคนะครับขึ้นจากกรุงเทพนะอีกแล้วขึ้นจากรันเวย์ไหมรันเวย์หรือเกตดีเอาขึ้นจากเกตแล้วเดี๋ยวผมก็ไปกดสตาร์ทที่รันเวย์ทีหนึ่งลงที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ครับเป็นท่าอากาศยานที่แห่งโควิดเลยครับก็ลงคลิปเมื่อวานนะครับก็ลงคลิป ATC ไปแล้วนะครับโอเคสรุปว่าไอ้รถ ATC นะครับผมก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปชื่ออะไรนะอันนี้นะครับเข้า YouTube ไปก่อนอันนี้นะครับก็ขอบคุณชื่อนี่ท่อน้ำเชื้อเพลิงนะครับขอบคุณช่องรถบังคับวิทยุด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะที่บอกผมนะครับมันคือท่อน้ำเชื้อเพลิงครับโอ้โหบอกอยากเป็นสมาชิกด้วยใช่ไหมได้เดี๋ยวผมไว้มาคุยกันทีหลังอีกทีนะครับเข้าเรื่องของเราก่อนนะครับโอเคผมจะแค่เติมน้ำมันครับผู้โดยสารไม่ต้องใส่เอาแล้วจะไปกดใส่กระเป๋าทำไมโอ้มันชินไปแล้วอ่ะโอ้ยมีไทยสมายแบงคอกกำลังลงพอดีแล้วทุกคนดูครับลงไหมทุกคนวิจารณ์ว่าลงไหมครับลงไหมดูดิลงไหมครับสรุปลงไหมลงครับล้อก็ไม่ยอมเปิดล้อก็ไม่เปิดแต่ลงได้นะครับโอ้โหเดี๋ยวน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มไปเลยนะและผมก็จะกดไปที่นี่นะครับผมจะเอาลมแรงที่สุดเอาเป็นพายุเข้าไปเลยนะครับเห็นไปเลยไม่ต้องเห็น 100%ทุกคนคิดว่ามันไม่แรงนะเลเซอร์ใครคุยด้วยผมลืมกดไปที่ runway for take off โอ้นะครับมาแล้วกดแซด Flaps Seat belt APU เขาบอกให้ปิดกันดีกว่าเป็นคนใจดีครับแล้วก็ค่อยๆเร่งไปเลยครับไอ้สมายครับไปแล้ว80 knots. V1 rotate. ค่อยๆนะถ้าเกิดมันจะมีสีแดงรอแปลว่า Positive rate. Gear up. เราจะไม่ไต่ระดับตอนที่ไม่มีพายุถ้าเกิดมีพายุแบบหน้าผมจะค่อยๆไต่แต่ถ้าเกิดไม่มีพายุผมจะขึ้นเชิดให้ไปถึงที่ปลอดภัยที่สุดก็ที่เขาบอกนะที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดดันอาก
Papa Golf 272 wind 359 degrees 4 knots. Clear to land runway 19 right. รถบังคับ Clear to land runway 19 right. อ่ะเดี๋ยวเอา Full นึก establish ว่า runway เครื่องบินจะเกิด 19 อะไร right. นี่มัน111 Papa Golf 272 wind 359 มันผ่าน degrees กันง่ายๆเดี๋ยวเนี่ย Clear to land runway ติดแสงเลย 19 right. Flaps. Clear to ผม land ก็กด runway. ไปที่แลนดิ้งเลยครับ ไม่รอช้านะครับ ไม่อยากบินไฟเต็มยังคิดจะยาวมากนะครับ ถ้าเกิดคนติดตามขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไฟเดียวไปเลยชั่วโมงหนึ่งแบบนั้นไปเลยนะ ไฟเดียวนะครับ จะลงคลิปไปเลยไฟ Flaps. ชั่วโมงเลยนะครับบินให้ครบไฟไปเลยนะ Gear down. Full establish runway 18. Flaps. Whiskey Echo 01315 wind 359 degrees 4 knots. Clear to land runway 18. จบ Clear to land runway 18. บินนี่เป็นสายการบินแห่ง Establish runway Spoilers. Tango Victor Juliet 3869 wind ถ้าเป็นเครื่องบินจริงๆฝากเขาเรียกแบบนี้คือตี knots. Chỉ biết Clear điều. to land runway. Clear to land runway 18. ผมจะไม่กดเลยทั้งสิ้น Full establish runway 18. วันเอ็ Papa ด Golf 32919 wind 359 degrees 4 knots. Clear to land runway เดี๋ยว 18. ขอดูก่อนว่า โอเคสนามบินข้างหน้าแล้วก็มีแอบดูมันมองไม่เห็นจริงๆนะ มันเป็นอะดูดิหมอกไปหมดอะ Full establish runway. เดี๋ยวเปิดเสียงเลย Whiskey Echo 58210 wind 361 degrees Flaps. knots. Clear to land runway 18. โอเค Clear to land runway โอเค 18. ครับ แล้วก็ Tower ชิ Tango วๆไป Victor Juliet 64016 ready for departure runway. Tango Victor Juliet 64016 tower clear for takeoff runway. Clear for takeoff runway. 2,500. โอเคได้แล้วปิด Full establish เฮ้ runway ยหาสนามบิน 18. ไม่เจอเว้ย Tango Victor Juliet 47198 wind สนามบิน 356 degrees อยู่ 3 ไหน knots. นะมองไม่ Clear to เห็น land เลย runway 18. ผมจะลงไปต่ำที่สุดไม่ได้ตัดได้นะ แล้วผมก็จะมองนะ Tower Tango Victor Juliet 64016 leaving 3,000 ต้องตัด feet. มาก Tango Victor Juliet 64016 airborne at 45 contact radar เมื่อกี้ผมมีแอบโกงที่ contact 1,000. radar. Tower Tango Victor Juliet 64016 leaving อยู่ไหน 3,000 เนี่ย feet. สนามบินขออภัยด้วยนะครับ ผมมองไม่เห็นมันจริง Tango Ini mà Victor nhủ có Juliet nada rồi. 64016 airborne at 45 contact radar. ๆ ถ้าปรับแลนดิ้งก็ไม่หยุดนี่หว่า อุ้ยนี่ผมไปปรับแลนดิ้งเกียร์ตอนไหนวะเนี่ย น่าจะคลิปที่แล้วที่ผมเล่นเองนี่หว่า แล้วผมก็ปรับเป็นสโนว์ประเทศไทยไม่มีหรอกสโนว์อะ Contact radar. ว่าผมจะเห็นนะสนาม Tower บิน Whiskey Echo นี่พอมาดู 76192 อีกทีนึง departure ตอน runway. ที่แบบไม่มีพายุ 500 เพิ่งรู้นะว่าเราบิ Whiskey น Echo ต่ำ 761 เอาแล้วนี่ไงมาแล้วครับทุกคนปัญหาปัญหามาแล้วเวลาบินต่ำ 140. โอเคครับ จบคลิปถ้าเกิดผมล่วงก็จบเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ข้อคลิปก็จะบอกไว้ว่านะครับ อย่าไปบิน พูดอีกคำเดียวอย่าไปบินนะครับฝ่าพายุแบบนี้มันอันตรายนะยิ่งเครื่องบินจริงๆนี่อย่าไปบินเลยนะเดด้านนี้ยังเป็นซิมูเลเตอร์อะถ้าไม่ใช่ซิมูเลเตอร์นะตายยกลำโอเค ก็ด้วยผมมีคำถาม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาอื่นโอเค มีคนบอกให้ผมลองทำคลิปโปรใช่ไหมให้ผมจ่ายโปรให้ดู ได้ครับ ได้
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับบ๊ายบาย